คน อ้าวแล้วอ้อยนวดเป็นเหรอ แล้วก็เรียนจบมานะคะเอาเหรอ ได้ไหมอ่ะใช่ตอนนี้เรายังไม่เล่นค่ะเพราะว่ามันเพิ่งมีเด็ก อืมเด็กเขาเพิ่งจมน้ำ ที่ ไป เขาเพิ่งจมน้ำตายไป2 คนนะลูกยังเล่นไม่ได้นะคะ ไม่กี่วันเนี่ยน่าสงสารมากเลย เขาเจอแล้วค่ะลูกพี่ชายเขายังอยู่ค่ะค่ะเอ้ยออยในนี้มีต่อดีเหรอ มีบ้านฝรั่งจ้ะ จริงอ่ะข้างในอะเหรอ หวยหนูเข้าไปแล้วเอาข้าวไปส่งเขาวันนั้น เหรอ เขาสั่งข้าว เนี่ยพี่แบบว่านอกชัดๆเลยนะ นี่ยังไม่เคยรู้อะไรขนาดเลย พาพี่ตายเลาะหมดละ เอ